ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ซาร่าก็จะมาสอนว่าการทำ Manual Checker Background นี่คือหรือว่า Transparency ให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นซาร่าต้องอธิบายก่อนว่าเอ่อข้อดีและข้อเสียของมันคืออะไร คือบางครั้ง Adobe Stock สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะดูหน้าตาพวกเนี้ยไม่เหมือนคนที่เข้ามาใช้ปกติถูกไหมคะเขาอาจจะไม่เห็นคำว่าสามารถใช้PNG โปร่งแสงได้เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้มันคลิกได้เห็นไหมคะพอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บมันจะเห็นว่ามันเป็น transparency ตรงนี้คือ see through นะคะแต่มันก็จะมีแบบงานบางประเภทเดี๋ยวนะอย่างเนี้ยครูทำแบบซาร่าทำแบบเป็นแบ็กกราวด์เป็นตาหมากรุกตั้งแต่แรกเลยมันจะเสียโอกาสตรงเนี้ยมันจะไม่มีคำให้กด transparency ก็อยากจะแนะนำว่าต้องไปเทรดออฟกันดูว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะคะหนึ่งพอทำครั้งเดียวมันก็ใช้ได้ตลอดแต่ช่วงหลังๆคุณครูก็ไม่ทำแล้วนะแต่คือให้รู้วิธีการสร้างแบ็กกราวด์แบบนี้ไว้เป็นแมนนวลให้เป็นความรู้ไว้เฉยๆนะคะโอเคไปกันเลยดีกว่าโอเคค่ะ ซาร่าจะใช้ Affinity V2 นะคะ เพราะนี่เป็นสิ่งที่ซาร่าทำแล้วแค่มาสาธิตให้ดู ก็คือมันก็แค่ช่วยให้ลูกค้าเห็นตั้งแต่แรกว่ามันเป็น See Through นะ จริงๆจำเป็นหรือไม่จำเป็นนักเรียนก็ไปคิดเอาเองหรือเอาที่สะดวกไม่ใช่คิดเอาเองแบบว่าคือเอาไปประยุกต์สำหรับว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้ารายใหม่เข้ามาใช้ Adobe Stock เขาอาจจะไม่เห็นงานเราหรือไม่เข้าใจงานเราว่ามัน See Through หรือเปล่าเนาะ เราก็ลองคิดเอง เพราะว่าเราสร้างมาครั้งหนึ่งเราก็ใช้ไปตลอด เพราะมันเป็นแวกเตอร์มัน scale up scale down ได้ แต่ช่วงหลังบางทีคุณครูก็ลืมก็ใช้ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่มันมีข้อ trade off ก็คือว่าถ้าคุณทำเป็นพื้นหลังแมนนวลแบบเนี้ย Adobe Stock มันจะไม่มีฟังก์ชันให้เห็น PNG สรุปหลังๆคุณครูก็ไม่ค่อยทำแล้วล่ะแต่ให้รู้ว่าวิธีการสร้างแมนนวลแบบนี้ทำยังไงเพื่อไปอัดแอปใช้ในงานดีไซน์อื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น seamless pattern นะคะไปเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูเอาอันนี้ออกให้เห็นว่างานตัวนี้มีอะไรบ้างแค่นี้เองพาสปอร์ตตัวนี้จะอยู่ที่5,000กับเท่าไหร่นะ2,500โอเคซาร่าจะล็อกตัวนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันขยับ ก็ตัวนี้ก็เป็นแค่ rectangle ธรรมดานะคะดูนะ rectangle ธรรมดาเองคือการทำแมนนวลนะคะแต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะมันไม่ผิดกฎมันก็ transparency ใน system เขาก็มีให้แล้วก็ถ้าเราทำแมนนวลสำหรับผู้ที่ใช้ Adobe Stock ครั้งแรกเขาจะได้เห็นกันชัดๆนะส่วนเพราะเวลาจริงๆเขาซื้องานเขาคงซื้องานเป็น vector file ไปเลยทีเดียวอ่ะมากดนะคะ ซาร่าจะสร้างไปที่500พิกเซลตัวนี้มันตรงนี้เป็นรูปอันนี้คลิกเป็นเหมือนว่าล็อก aspect ratio ของมันไว้ซาร่าคลิกไปที่500มันก็จะเป็นมาเลยเราใช้วิธี duplicate แค่นี้เองแล้วเลือก alternative ก็คือเลือกเฉพาะอันที่มันอยู่เลือกอันเว้นวันอันนะคะดูนะแล้วก็จะทำแค่ทำการ duplicate แล้ว duplicate อีกรอบหนึ่ง copy all กรุ๊ปเขาไว้หน่อยก็ได้ เสร็จแล้วก็สเกลเขาค่ะ เดี๋ยวให้มันเซ็นเซอร์ snapping นิดนึง snapping จ้า snapping ไม่ค่อยทำงานนะคะเดี๋ยวต้องดูหน่อยเวลา snapping ไม่ทำงานก็พยายามดึงเข้าดึงออกปุ๊บได้แล้วนะ ก็ duplicate อีกหน่อยหนึ่ง duplicate เขาลงมาแค่นี้เอง นี่คือวิธีทำ สมมุติคุณอยากสร้างแพทเทิร์นเปลี่ยนสีได้ไหมเออคุณก็เล่นไปได้
ไม่ใช่เฉพาะทำเป็นแบ็กกราวด์ได้อย่างเดียวนะ เสร็จแล้วก็จะไปทำแบ็กกราวด์ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็นสีหน่อย แล้วแต่ว่าคุณจะใช้เป็นแบบไหน คือคุณเอาไป practice ทำได้หลายอย่าง โอเคนะ สรุปครูก็จะบอกว่า ถ้าคุณชอบที่จะให้ลูกค้าที่เข้ามา Adobe ครั้งแรกเห็น คุณก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่ายังไงคนที่ทำงานสายนี้น่าจะเอ่อรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ฟังก์ชันไหน คุณไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ โอเคนะ ยังไงคอมเมนต์มาได้เลยว่าต้องการอยากจะเรียนรู้อะไร เดี๋ยวซาร่าจะช่วยสาธิตหรือสอนให้นะคะ วันเนี้ยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีตัวช่วยในการพูด เล่นอยู่ข้างนอก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ